สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ทีมงานสถานีคนอีสานนำพาท่านผู้ชมมาที่ปากอ่าวปัตตานีนะครับทะเลอ่าวไทยนี่ครับอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีนะครับจุดที่เราอยู่นี้ถือว่าเป็นท่าเรือท่าสุดท้ายของแม่น้ำปัตตานีนะครับเรียกว่าท่าเรืออบจ.ปัตตานีหรือที่ชาวบ้านเรียกว่าสะพานปูนนะครับด้านนี้คือแม่น้ำปัตตานีครับแม่น้ำปัตตานีก็จะย้อนขึ้นไปก็เข้าตัวเมืองปัตตานีไปอำเภอยะรังไปอำเภอแม่ลานเข้าสู่ที่จังหวัดยะลาจุดต้นกำเนิดของแม่น้ำปัตตานีก็อยู่ที่อำเภอเบตงนะครับป่าฮาราบารานะครับเขตติดต่อชายแดนประเทศมาเลเซียครับเรามาดูบรรยากาศปากอ่าวปัตตานีจุดสิ้นสุดของแม่น้ำปัตตานีแล้วก็จุดเริ่มต้นเข้าสู่ทะเลอ่าวไทยกันครับว่าจะมีเรือประมงหรือมีเรืออะไรผ่านเข้ามาตรงนี้บ้างครับไปดูกันครับมีเรือประมงขนาดกลางหนึ่งลำนะครับกลับจากทะเลอ่าวไทยกำลังมุ่งหน้าเข้าสู่แม่น้ำปัตตานีนะครับเอาปลาไปขายครับท่านผู้ชมครับก็มีเรือของหางยาวชาวบ้านนะครับหวานแหหาปลาอยู่ในแม่น้ำปัตตานีตอนนี้ครับมีเรือก่อนและหนึ่งลำสวนออกไปหาปลาทะเลอ่าวไทยนะครับนี่คือบรรยากาศปากอ่าวปัตตานีนะครับ น
ดูทางฝั่งทะเลอีกครั้งหนึ่งครับน้ำตรงนี้ไหลแรงนะครับสังเกตเรือถ้าปล่อยนะก็จะออกไปตามน้ำเลยนะครับก็หาอยู่หากินกันไปครับมีทุนมากก็เป็นเรือประมงขนาดใหญ่มีทุนน้อยก็เรือหางยาวเรือกอแล่ครับท่านผู้ชมครับตามความสามารถครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ